น้องที่บ้านเครียดง่ายกว่าที่คิดไหมคะดู5สัญญาณที่น้องอาจจะต้องใช้เจลลดเครียดเวลาเสียงดังทีไรตัวสั่นมุดหนีตลอดอยู่บ้านคนเดียวแล้วเดินวนร้องไม่หยุดเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนที่เที่ยวก็กินข้าวได้น้อยลงเจอคนแปลกหน้าพฤติกรรมเปลี่ยนไปกลายเป็นขี้ตกใจนอนสะดุ้งบ่อยถ้าน้องเริ่มมีหลายข้อแบบนี้ลองหาตัวช่วยลดความกังวลให้น้องดูนะคะกินเจลลดเครียด Happy Stay Relief ทาที่หู 30-45 นาทีก่อนเจอสถานการณ์ช่วยให้น้องเนี่ยค่อยๆผ่อนคลายขึ้นนะคะ